วันที่2แล้วนะวันนี้ก็จะมีงานประกวดปลากัดป่าชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะเมื่อเข้ามาด้านในบริเวณประกวดปลาก็จะพบกับปลากัดป่ามากมายหลายชนิดจากทั่วประเทศหลากหลายสายพันธุ์สวยๆทั้งนั้นเลยในการประกวดก็จะแบ่งออกเป็น9ประเภทดังนี้ 1. ประเภทปลากัดป่าภาคกลางภาคเหนือ 2. ประเภทปลากัดป่าภาคอีสาน 3. ปลากัดป่ากีต้าหางลาย 4. ปลากัดป่ามหาชัย 5. ปลากัดป่าภาคใต้ 6. ปลากัดป่าภาคตะวันออก 7. ปลากัดป่าลายไทย 8. ปลากัดป่าพัฒนาสีสัน 9. ปลากัดป่าพัฒนารูปทรงหลังจากได้แชมป์ในแต่ละประเภทก็จะนำมาตัดสินเพื่อหาปลากัดป่าที่สวยที่สุดในงานก็คือรางวัล Best in Show เราดีให้แง่เขาเชิญเองให้ผมพร้อมมาติดรางวัลนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับคือตอนนี้นะครับร้านของใบไทยนะครับตอนนี้ร้านของใบไทยนะครับตอนนี้มันต้องให้มันนะเพราะว่าปลาที่เข้ารอบมันได้หมดปลาที่ถึง4ตัวโดนแค่ตรงนี้ตัวที่ปลาที่เข้าประกวดแต่ละประเภทล้วนแล้วแต่สวยๆทั้งนั้นทำให้คณะกรรมการจำเป็นต้องพิจารณาอย่างละเอียดแต่ละคนดูเคร่งเครียดกันมากเลยส่วนเจ้าของปลาก็ทั้งลุ้นทั้งเชียร์จนนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียวปลาเหล่านี้คือปลาที่ไม่ผ่านรอบแรกโดยคณะกรรมการจะเขียนจุดบกพร่องไว้เช่นเกล็ดหลุดชายน้ำเยื่อไม่เต็มใช้แรงงานเด็กติดคุก20 ปีแหมกรรมการก็ปล่อยมุกซะขำเลยที่กรรมการเขียนแบบนี้คือปลาตัวเล็กจิ๋วจนไม่เข้าเกณฑ์การตัดสินนั่นเองและนี่ก็คือโฉมหน้าปลากัดที่ได้รับรางวัล Best in Show ของการประกวดในครั้งนี้ซึ่งเป็นประเภทปลากัดลายไทยโอ้โหสวยสง่ามากเหมาะสมกับตำแหน่ง Best in Show จริงๆเลยงานนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากไม่มีพี่ๆจากสมาคมปลากัดแห่งประเทศไทยทุกท่านและสำนักงานประมงจังหวัดบุรีรัมย์นำโดยท่านสุริยันต์วันวงศ์ประมงจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้ตัดสินและขาดไม่ได้เลยคือพี่ๆนาผู้เลี้ยงปลากัดที่ส่งปลากัดสวยๆเข้ามาประกวดในครั้งนี้ด้วยหลังจากคณะกรรมการตัดสินเสร็จสิ้นแล้วเราจะทิ้งท้ายการประกวดปลากัดป่าประจำชาติครั้งนี้เพื่อภาพบรรยากาศการมอบรางวัลให้กับผู้เข้าแข่งขันหลังจากชมคลิปแล้วช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้กับช่องของน้องเอ๋ยด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
ส่งคุณชนะพันธ์นะครับชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับป่ามหาชัยคุณเอ็มสุวรรณบรรจุลครับลำดับที่หนึ่งนะครับได้แก่คุณดนัยอีสานหางใบโพครับแชมป์ครับแชมป์ลำดับที่หนึ่งปาปืนทีมครับชนะเลิศป่าลายไทยนะครับปาปืนทีมที่ปืนเราเองใต้นะครับแชมป์ป่าใต้น้องเตยนิชาการวรัตนทรชัยศิลป์และแชมป์ป่าพัฒนาลูกทรงนะครับคุณพิเชษฐ์สิริรักษ์กุลและสุดท้ายนะฮะรางวัลเกียรติยศสูงสุดก็คือ Best in Show จากปาปืนทีมครับ